น้ำใจไม่สิ้นเพจคุณสตีฟจิ๊บช่วยน้องหมาถูกทิ้งให้อาหารฝากเงินดูแลต่อเรื่องราวสุดซึ้งนี้เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเมื่อเธอได้พบกับเจ้าหมาโกลเด้นแก่และหมาไทยท้องแก่ถูกทิ้งไว้แถวปากทางเข้าถ้ำหลังจากเจ้าของเข้าโรงพยาบาลน้องๆต้องทนหิวโหยเพราะร้านค้าปิดหมดโชคดีที่มีเจ้าหน้าที่ใจดีคอยซื้อโครงไก่ให้ประทังชีวิตเธอเห็นแล้วสงสารจึงแบ่งอาหารและขนมให้น้องๆก่อนกลับยังฝากเงินไว้ให้เจ้าหน้าที่ช่วยซื้ออาหารให้อีกด้วยเรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าสัตว์เลี้ยงก็ต้องการความรักและการดูแลหากไม่พร้อมก็ไม่ควรเลี้ยงนะคะหากใครผ่านไปแถวนั้นก็ฝากแบ่งปันน้ำใจให้น้องๆด้วยนะคะ